สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนมีเมนูบ้านๆนะคะที่ดูเหมือนจะทำยากแต่จริงๆแล้วง่ายมากๆเลยนะคะนั่นก็คือเมนูห่อหมกปลาทูนั่นเองค่ะหลายๆคนอาจจะเคยกินเป็นเมนูปลาอย่างอื่นนะคะแต่วันนี้เราลองมาทำเป็นเมนูปลาทูดูบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูห่อหมกปลาทูนะคะก็จะใช้เป็นเนื้อปลาทูขูดค่ะพริกแกงน้ำตาลปี๊บน้ำปลาค่ะหัวกะทิค่ะไข่เป็ดพริกชี้ฟ้าแดงหั่นเฉียงค่ะใบมะกรูดซอยและผักชีค่ะในส่วนของผักรองนะคะวันนี้แนนเลือกใช้เป็นกะหล่ำปีซอยกับใบยอค่ะแล้วก็จะเป็นกระทงจากใบตองนะคะที่เอาไว้ใส่ห่อหมกของเราค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูห่อหมกปลาทูกันเลยค่ะเริ่มจากใส่พริกแกงลงไปค่ะตามด้วยไข่เป็ดนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันก่อนแล้วก็ค่อยๆใส่กะทิลงไปนะคะคนให้เข้ากันค่ะเราจะเริ่มปรุงรสกันด้วยน้ำปลานะคะนำด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะเป็นน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะก็คนให้น้ำตาลละลายค่ะตามด้วยเนื้อปลาทูนะคะถ้ามันข้นไปนะคะเราก็จะเติมกะทิลงไปนะคะค่อยๆเติมลงไปค่ะให้มันไม่ข้นหรือว่าไม่เหลวจนเกินไปนะคะค่ะขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่เป็นใบมะกรูดลงไปนะคะแล้วก็จะกวนให้เข้ากันนั่นจะกวนต่อไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าตัวห่อหมกของเราจะได้ที่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปตักใส่กระทงแล้วเอาไปนึ่งกันค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะตั้งน้ำเอาไว้นะคะให้เดือดก่อนนะคะแล้วในขณะที่รอน้ำเดือดนะคะเดี๋ยวเราจะมาตักตัวห่อหมกนะคะใส่ถ้วยกันเริ่มจากใช้ผักนะคะรองลงไปก่อนใส่สักครึ่งกระทงก็ได้ค่ะพอเราลองผักเสร็จแล้วนะคะเราก็จะตักตัวห่อหมกลงไปค่ะตอนนี้นะคะห่อหมกของเรานะคะก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้านึ่งกันนะคะตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะก็นึ่งไปประมาณ15 นาทีนะคะก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ ค
เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันนะคะจากหยอดกะทิก่อนค่ะอันนี้จะเป็นหัวกะทิที่เหลือเอาไว้นะคะลงไปตรงกลางมากน้อยแล้วแต่ชอบเลยค่ะตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนิดหน่อยนะคะให้ดูมีสีสันนิดนึงผักชีค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูห่อหมกปลาทูนะคะชื่อเมนูที่ดูเหมือนจะยากนะคะแต่ก็ไม่ได้ทำยากเหมือนที่คิดค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ